I heard you were seeing someone while you were with Jessica. Yes, I made a mistake. Shame on you! How could you do that to her? I know, I regret it now. What a shame! I've lost her trust. You should try to make things right. I will! I hope she can forgive me someday. Shame on you! What a shame ต่างกันยังไงนะคะ Shame on you คือการว่าค่ะว่าทำตัวหน้าไข่หน้าอย่างในเรื่องในผู้ชายเขาไปม,มีคนอื่นใช่ไหมฮะเพื่อนก็เลยด่าว่า Shame on you ทำตัวหน้าไข่หน้ามากเลยแล้วผู้ชายก็ยอมรับความผิดนะฮะแล้วก็บอกว่าเออเนี่ยน่าเสียดายมากเลยตอนนี้แฟนก็ไม่ไว้ใจแล้วรู้สึกผิดจริงๆแหละ What a shame ก็คือแบบน่าเสียดายจังเลยน่าเศร้าจังเลยค่ะ มาดูความหมายของประโยคต่างๆในเรื่องกันนะคะท่อนแรกเนี่ยเพื่อนพูดว่า I heard you were seeing someone while you were with Jessica ฉันได้ยินมาว่าแกเนี่ยไปคบกับคนอื่นระหว่างที่คบกับเจสสิก้าอยู่ด้วยใช่ปะ I heard ฉันได้ยินมาว่านะคะ uh, seeing someone คือการที่ไปคบๆกันนะคะ Yeah I made a mistake ใช่ฉันทำผิดไปแล้ว made a mistake Shame on you How could you do that to her เห็นไหมคะคำว่า shame on you ก็คือแบบว่าทำตัวหน้าขายหน้าหน้าละอายมากเลย How could you do that to her ทำแบบนั้นกับเธอได้ยังไงทำอย่างนี้กับแฟนได้ยังไง I know I regret it now I know ฉันรู้ I regret it now คำว่า regret นะคะจะแปลว่าเสียใจในสิ่งที่เราทำไปแล้วคะ่ะ เจ้าตัวประหลาดก็เลยพูดว่าฉันเสียใจในสิ่งที่ฉันทำลงไป What a shame I've lost her trust คำว่า What a shame ในที่นี้ก็จะแปลว่าน่าเสียดายจังเลย I've lost her trust ฉันเนี่ยสูญเสียความไว้ใจของแฟนไปซะแล้ว Trust แปลว่าความไว้วางใจค่ะเพื่อนผู้หญิงก็พูดต่อว่า You should try to make things right You should try คือคุณควรที่จะ make things right ทำทุกอย่างให้มันถูกต้องนะเออไปแก้ตัวมาให้เรียบร้อยไปจัดการให้เรียบร้อยสิ I will I hope she can forgive me I will ฉันจะทำ I hope she can forgive me hope แปลวหวังว่านะคะฉันหวังว่าเธอจะยอมให้อภัยฉัน she can forgive me คำว่า forgive แปลว่าให้อภัยค่ะวันนี้ได้คำศัพท์กันไปเยอะเลยนะคะนอกจากคำว่า w a t shame shame on you เนี่ยก็ยังมีอีกหลายคำที่น่าสนใจเลยใช่ไหมคะทบทวนค่ะ w h a t a shame แปลว่าอะไรคะ A น่าเสียดายจัง B น่าอายจัง w h a t a shame ก็จะแปลว่าน่าเสียดายจังนะคะส่วน shame on you จะแปลว่าขายหน้าจริงเลยแล้วก็มีคำศัพท์ที่น่าสนใจอีกหลายคำเลยค่ะคำว่า regret แปลว่าอะไร regret แปลว่าเสียใจในสิ่งที่ทำไปแล้ว regret forgive ให้อภัยวันนี้ก็มีคำศัพท์ที่น่าสนใจและก็ประโยคที่น่าสนใจหลายอย่างเลยนะคะอย่าลืมไปสะสมกันไห้นะ,ะถ้าชอบอย่าลืมกดหัวใจให้คุณหนุม่มเป็นกำลังใจให้กันนะคะแล้วก็พิมพ์คำว่า what a shame shame on you เอาไว้ในคอมเมนต์นะคะแปลให้ถูกด้วยนะเดี๋ยวคุณไปอ่านนะว่าถูกไหมนะคะส่วนใครที่สนใจคอร์สภาษาอังกฤษนะคะคุณหนุ่มมีคอร์สอยู่นะไปที่หน้าโปรไฟล์กดตรงนั้นแท็กมาสอบถามหรือสมัครเลยก็ได้นะคะอยากเก่งภาษาอังกฤษต้องเริ่มแล้วนะไปเจอกันคลิปหน้าของจักบาย